สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาเททางเข้าบ้านนะครับจากประตูรั้วเข้ามาในบ้านในโรงจอดรถนี้นะครับซึ่งผมจะเทเฉพาะตรงที่มันเป็นร่องของล้อรถนะครับผมก็ปักไม้ไว้ตรงนี้ไปถึงไม้นี้ไปถึงตรงนี้นะครับบริเวณนี้คือ1ร่องนะครับแล้วก็ตรงโน้นอีก1ร่องนะครับโดยที่ผมจะขุดดินบริเวณนี้ออกประมาณ 6-7 เซนนะครับจะได้เทคอนกรีตลงในร่องนี้เลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับเราก็มาเริ่มสกัดดินนะครับผมก็ใช้สว่านโรตารี่แล้วก็เจาะสกัดดินออกมาก่อนนะครับเนื่องจากว่าดินบริเวณนี้เป็นดินที่ค่อนข้างแข็งนะครับถ้าเราใช้จอบเนี่ยมันจะขุดไม่ได้นะผมก็เลยต้องใช้สว่านโรตารี่เจาะสกัดก่อนนะครับจากนั้นก็ใช้จอบนะครับลอกดินออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ใช้พลั่วตากดินใส่รถเข็นนะครับเพื่อจะเข็นดินเหล่านี้เอาไปทิ้งที่อื่นนะครับก็ทำการตากดินไปทิ้งเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ตรงนี้มันจะเป็นร่องพอดีกับที่เราจะเทคอนกรีตนะครับก็พอดีมันเหลือพวกหินเก่าๆนะครับแล้วก็ทรายเก่าๆที่เหลือๆอยู่นะครับ3-4 กระสอบเราไม่ได้ใช้อะไรทิ้งไว้มันก็รกบ้านนะครับก็เอามาเทพื้นตรงนี้ดีกว่านะครับเหล็กเส้นเก่าๆนะครับผมก็มาตัดนะครับเพื่อจะเป็นโครงตะแกรงเหล็กรองพื้นที่จะเทนะครับอันนี้ก็เป็นเหล็กเส้นนะครับที่จะเป็นตัวขวางนะครับผมก็ตัดยาวประมาณ80 เซนนะครับผมก็จะเอาเนี่ยมามัดกันเป็นตะแกรงโครงเหล็กนะครับการทำตะแกรงเหล็กนะครับผมก็เอาเศษเหล็กที่เหลือมาตัดแล้วก็เอามาวางแบบนี้นะครับเป็นช่องตารางแบบนี้นะช่องหนึ่งก็ประมาณ 35-40 เซนนะครับแล้วก็ทำการใช้ลวดมัดเลยนะครับมัดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็สานตะแกรงโครงเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปผมก็จะผสมคอนกรีตนะครับมาเทได้เลยนะครับสัดส่วนก็มีปูน1 ส่วนนะครับทราย2 ส่วนแล้วก็หิน4 ส่วนนะครับอัตราส่วนประมาณนี้นะหรือว่าใครจะใส่ทรายเป็น3 ส่วนหินเป็น5 ส่วน6 ส่วนก็ได้แล้วแต่นะครับเป็นทรายหยาบนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดอยู่ตรงข้างๆถุงปูนนะครับถ้าใครที่ไม่รู้ว่าสัดส่วนยังไงก็ดูข้างๆถุงปูนมันจะมีรายละเอียดบอกนะครับผสมเสร็จแล้วเราก็ไปเทเลยนะครับจากนั้นก็ทำการรดน้ำนะครับรดน้ำให้ฉ่ำๆเสร็จแล้วเราก็เทเลยนะครับการเทของผมเนี่ยผมใช้พลั่วตักใส่ลงไปเลยนะครับเพราะว่าถังปูนเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะจากนั้นก็ทำการเกลี่ยปูนแล้วก็ปัดหน้าปูนให้เรียบร้อยนะครับปัดหน้าปูนให้เรียบตามที่เราต้องการนะครับหลังจากที่เราเทคอนกรีตเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็เอาไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับมากวาดให้มันเป็นรอยเส้นแบบนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ทางเข้าบ้านเรียบร้อยประมาณนี้นะครับโอเคครับก็สำหรับการเทพื้นจากหน้าประตูบ้านเข้ามาที่โรงรถที่เป็น2 ล้ออย่างนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ